แมวร้องยังไงเสือร้องยังไงไก่โทนดอเสือห้องเสือป้าเสือแมวร้องไงเอาเสือร้องไงเสือไก่อะ ไก่เก่งจังเลยทำปากทำหาวดิหาวทำหาวอีกทีนึงโอเคเท่านี้แหละ